ตัวแรกผมใช้เป็นอาหารเบอร์ฟรุตตี้นะครับผลไม้รวมนะครับครึ่งซองนะครับตัวที่2จะเป็นอาหารโจโจ้นะครับครึ่งซองเหมือนกันนะครับอีกตัวนะครับตัวที่3นะครับเป็นอาหารสูตรนกเล็กนะครับจะใช้ทั้งหมด2ห่อนะครับใช้ไข่ไก่ทั้งหมด3ฟองนะครับคลุกเคล้ากับอาหารให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งนะครับรอชม EP 2นะครับในการผสมวิตามินต่อไปนะครับสูตรผมจะไม่ผสมวิตามินแล้วเอาไปตากแดดนะครับ